守護天ชายคนหนึ่งได้เดินทางไปที่ภูเขาแห่งหนึ่งในญี่ปุ่นที่ขึ้นชื่อในเรื่องของผีสางโดยเขาเป็นคนที่ไม่เชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติจึงได้ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อบอกว่าเรื่องผีนั้นเป็นเรื่องลวงโลกแน่นอนว่าเมื่อมาในสถานที่แบบนี้แล้วเขาจึงคิดจะท้าทายให้ถึงที่สุดจึงพาชายคนหนึ่งที่อ้างตัวว่าเป็นร่างทรงหรือหมอดูอะไรทำนองนั้นเข้ามาสำรวจในสถานที่แห่งนี้ด้วยกันหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้เดินสำรวจไปรอบๆพื้นที่โดยชายที่เป็นร่างทรงก็ชี้ไปยังจุดต่างๆและบอกว่ามีผีอยู่ที่นั่นที่นี่จนมาถึงจุดหนึ่งที่กล้องมันได้จับภาพใบหน้าของผีที่อยู่ในความมืดเอาไว้ได้แต่ชายทั้งสองคนนั้นไม่ได้สังเกตเห็น感じますね。いろんなところすでに感じます。この方から結構上見えます。และเหมือนว่าดวงวิญญาณที่อยู่ในที่แห่งนี้จะไม่ได้มีตนเดียวเนื่องจากในจังหวะนี้กล้องมันก็ได้จับภาพของสิ่งแปลกๆเอาไว้อีกคนสิ่งนั้นเป็นรูปร่างสีขาวเลือนรางคล้ายกับรูปร่างของเด็กที่กำลังนั่งอยู่บนม้านั่งแน่นอนว่าทั้งสองคนก็ไม่ได้สังเกตเห็นเช่นเคยหลังจากนั้นพวกเขาก็ไปเจอกับมือปลอมที่ถูกวางเอาไว้บนไม้ที่คล้ายกับศาลพระภูมิของไทยแล้วชายหนุ่มที่เป็นร่างทรงก็ได้โยนมือนั้นทิ้งคิดว่าการทำแบบนี้จะเป็นการปลดปล่อยวิญญาณต่อมาพวกเขาได้ตั้งกล้องเอาไว้และรอคอยให้ผีปรากฏตัวแต่จังหวะนั้นเองที่มือปลอมที่อยู่บนพื้นมันได้ค่อยๆขยับเองอย่างน่าขนลุกเมื่อบันทึกคลิปเสร็จแล้วทั้งสองคนก็ได้กล่าวปิดคลิปซึ่งพวกเขาบอกว่ารู้สึกไม่ดีเหมือนโดนคำสาปและหลังจากที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไปเพียงไม่นานชายผู้ที่เป็นร่างทรงก็ได้เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาบนโลกนี้จะมีความเชื่อหนึ่งอย่างที่ว่าถ้าคนเราอยากจะเห็นผีให้มองลอดใต้หวังคาและไม่ได้มีเพียงแค่ประเทศไทยเท่านั้นที่เชื่อเรื่องนี้แต่ต่างชาติเองก็คิดว่าวิธีนี้มันก็คงจะเป็นไปได้เช่นกันชายคนนี้ที่เขาได้บุกเข้าไปสำรวจในอาคารร้างเก่าแก่ได้ยินมาว่าที่นี่มีผีเฮี้ยนคอยหลอกผู้คนที่เข้ามาบุกรุกแต่ก็สำรวจมานานแล้วก็ยังไม่เจอผีสักทีเขาจึงได้ก้มมองลอดไปที่หวังคาเพื่อหวังจะเจอสิ่งนั้นจนในที่สุดเขาก็ได้เห็นกับเท้าของใครบางคนอยู่ด้านหลังซึ่งกำลังห้อยอย่างน่ากลัวจนทำให้เขาถึงกับต้องสวดมนต์หลังจากที่ท่องบทสวดเสร็จแล้วชายหนุ่มก็ได้เงยหน้าขึ้นแล้วหันไปมองที่ด้านหลังปรากฏว่าที่ข้างหลังของเขาในตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลยแต่เมื่อมองไปข้างหน้าระยะหนึ่งเขาก็ได้เห็นกับรูปร่างสีดำที่ดูเหมือนว่าตอนนี้กำลังเดินเข้ามาหาเขาด้วยอยากจะไปท้าทายผีแต่เจอผีท้าทายกลับซะเองนะครับชานโรได้พาผู้หญิงคนนี้เข้ามาสืบสวนเรื่องอาถรรพ์ในคฤหาสน์หลังหนึ่งที่นี่ยังไม่ร้างและยังคงมีคนอาศัยอยู่แต่ว่าเจ้าของบอกว่าเขามักจะได้ยินเสียงแปลกๆดังอยู่ทุกคืนจึงสงสัยว่าในคฤหาสน์อาจจะมีผีสิงอยู่เพราะที่นี่ก็เก่าแก่มากแล้วไม่รู้ว่าผ่านมือใครมาแล้วบ้างสำรวจกันไปประมาณ10 กว่านาทีในที่สุดเหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มแสดงออกมาให้เห็นอย่างเช่นในตอนนี้ที่ไฟชั้นล่างมันได้เกิดอาการติดดับจนชานโรและเพื่อนต่างหลอนกันไปหมดแล้ว Essa parte de cima. Acendeu de novo. Meu Deus do céu. Olha lá, ó. Meu Deus do céu. Olha lá, ó, Solange. Eu tô vendo, tô vendo. Você viu isso?
ด้วยความสงสัยทั้งสองจึงได้ลงมาตรวจสอบที่ชั้นล่างว่ามันเกิดมาจากสาเหตุอะไรซึ่งจังหวะที่กำลังหันไปรอบๆกล้องของชานโรก็ได้ถ่ายติดกับรูปร่างของชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนเก้าอี้โซฟาแต่ขณะนั้นชานโรไม่ได้สังเกตเห็นจึงได้มองผ่านไปอีก1 นาทีต่อมาช่วงที่ชานโรหันกล้องไปที่ห้องนั้นอีกครั้งชายที่นั่งอยู่บนเก้าอี้โซฟานั้นได้หายตัวไปเสียแล้ว Apagou e acendeu, apagou e acendeu. Meu Deus, cara. Tem alguma coisa aqui muito estranha. Tem um negócio de luz ali, né, Solange? Tipo, não era pra dar. Se isso aqui não é, tem manifestação. Não sei onde que tem então, Solange. Meu Deus do céu. Que arma, Gil. วันนี้ภารกิจของเมย์คือการเดินทางไปที่ปราสาทร้างผีสิงแห่งหนึ่งในจังหวัดอิบารากิที่นั่นเป็นที่ตั้งของบ่อน้ำที่จำลองมาจากภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องเดริงว่ากันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งถูกผลักลงไปในบ่อน้ำจนเสียชีวิตจนทำให้ที่นั่นกลายเป็นสถานที่ผีสิงเมื่อมาถึงแล้วเมย์ก็เริ่มเดินสำรวจระหว่างทางเขาก็ได้พบกับบ่อน้ำแต่นั่นไม่ใช่บ่อเป้าหมาย合ってました。ここですここですここです。っていくとまあ道があって上に登っていくんですね。敷地内に井戸。石か。これなんだ。ขณะที่กำลังหาบ่อน้ำอยู่ชายหนุ่มก็เจอเข้ากับอุโมงค์ซึ่งข้างในอุโมงค์นั้นเมย์บอกว่าเขาได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านในด้วยตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วระหว่างที่กำลังสำรวจต่อไปเมย์ก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงที่พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าอย่าไป着きました。落ち武者が出るトンネルです。これやばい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 。ちょっと待って待って待って。中は真っ暗ですね。これはね昼間でも怖い。よかったよかった。いい人たちだった。こっちは何だろう。こっちはなんか謎の道を発見したなจนในที่สุดหนุ่มญี่ปุ่นก็เจอบ่อน้ำเป้าหมายเข้าจนได้เขาเดินลงไปที่บ่อน้ำนั้นและใช้เครื่องมือเพื่อสื่อสารกับดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่เพียงไม่นานเมย์ก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นมาอีกคนคล้ายกับเสียงพูดของผู้ชาย見つけたこの1個だけですね井戸ですね先井戸行くかじゃあこんばんは夜遅くにすいませんよかったらお話しませんかこんばんはちょっと切っちゃったよ切っちゃったよスピードボックスじゃないところから声が聞こえたんですけどภารกิจสุดท้ายก่อนจะยุติเมย์ได้เข้าไปสำรวจในอุโมงค์อีกครั้งพร้อมกับเปิดเครื่องตรวจจับความร้อนแล้วในตอนนั้นเองที่ชายหนุ่มได้เห็นหมอกสีขาวลอยผ่านหน้าของเขาไปอย่างรวดเร็วจนทำเอาเมย์ถึงกับทำตัวไม่ถูกเพราะคิดว่าหมอกที่ตนเองเห็นนั้นจะต้องเป็นดวงวิญญาณแน่よしこんな感じでちょっとサーモカメラを設置して中に入っていきたいと思いますお邪魔します一応電気ชายหนุ่มคนนี้ที่เป็นเจ้าของบ้านเขารู้สึกว่าหลายวันมานี้ตนเองมักจะได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากในห้องคิดว่าอาจจะมีผีเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านของเขาเจ้าตัวเลยซื้อหุ่นไล่ผีมาจากร้านขายของเก่าแล้วนำหุ่นตัวนั้นไปวางในห้องดังกล่าวเพื่อไล่ให้ผีออกจากห้องไปแล้วในคืนนั้นชายหนุ่มก็ได้ยินเสียงดังมาจากห้องที่ว่าจึงได้เดินไปดูเพราะคิดว่าผีอาจจะหนีไปแล้วแต่พอมาถึงแล้วเขาก็ได้สังเกตเห็นรูปร่างของใครบางคนที่โผล่ออกมาจากด้านหลังของหุ่นก่อนที่สิ่งนั้นจะหลบหายไปอย่างรวดเร็วจนมองตามแทบไม่ทันซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นถึง2 ครั้งแบบติดๆกันจนทำให้ชายเจ้าของบ้านแน่ใจว่าหุ่นที่เขาซื้อมานั้นมันไม่ช่วยอะไรเลยอีกทั้งผีในห้องนั้นจากที่เคยปรากฏแค่เสียงแต่ตอนนี้กลับโผล่ออกมาเป็นรูปร่างหลังจากที่มีหุ่นวางอยู่ในห้องหรือว่าหุ่นนั้นอาจจะเป็นหุ่นผีสิงมากกว่าหุ่นไล่ผีคุณผู้ชมคิดว่ายังไงกันบ้าง
ในสถานบำบัดร้างซีวิลเคยมีข่าวลือว่ามีการทดลองมนุษย์ด้วยความไม่เหมาะสมจนทำให้มีผู้ป่วยเสียชีวิตกันหลายคนและวิญญาณของพวกเขาก็ยังเร่ร่อนอยู่ที่นี่วันนี้3 หนุ่ม 3 มุมจึงว่าจะเข้ามาพักค้างคืนที่นี่และคอยสืบสวนเรื่องเหนือธรรมชาติเหล่านั้นเมื่อจัดเตรียมที่นอนเสร็จแล้วพวกเขาก็เริ่มภารกิจในการติดต่อพูดคุยกับดวงวิญญาณ Oh, that's a jungle bush. Here, Mia. You can see. Yep, this is the water, right? Okay. Is anyone here that needs to make themselves known? Anyone that died tragically, unfaithfully? I want to ask anybody here that's in this room right now. Talk to us. Have you got anything to say? แต่ผ่านไปนานแล้วมันก็ไม่ได้มีเสียงอะไรตอบกลับมาเลยทั้งหมดจึงได้เปลี่ยนแผนไปสำรวจรอบๆตัวอาคารแทนเพื่อหวังจะเจออะไรเข้าบ้าง I think the first room we go to is the room with the you know the VHS in it. VHS. Oh, that's the one that and the made TV. Yeah. So it's like a cabinet, but it's not. Yeah. Like a nurse's room or like. There's actually a bed in the hallway in this building. จนกระทั่งช่วงท้ายที่กล้องของพวกเขาได้บันทึกภาพแปลกๆเอาไว้มันคล้ายกับใบหน้าที่ปรากฏอยู่บนหน้าต่างซึ่งหนุ่มๆบอกว่าไม่ใช่คราบแน่ๆแต่ที่น่าแปลกใจก็คือกล้อง2 ตัวที่จับภาพของสิ่งนั้นเอาไว้ได้มันกลับถ่ายติดภาพของสิ่งนั้นอยู่คนละด้านทั้งที่ถ่ายอยู่ในมุมเดียวกันทำให้เหล่าทีมงานสงสัยมองว่านั่นอาจจะเป็นผีหรือเปล่า Alright. Mate. What's wrong? And he's appeared in that window. You think it's shit? Bang. Face in that window? You caught it? I saw nothing on the camera on mine. ทันทีที่ชายชาวญี่ปุ่นผู้เป็นเจ้าของคลิปได้โพสต์วิดีโอการล่าท้าผีของเขาลงบนโซเชียลเน็ตเวิร์กหลังจากนั้นก็มีข้อความส่งกันมาอย่างไม่ขาดสายว่าในวิดีโอของเขานั้นมีบางสิ่งที่น่าขนลุกปรากฏอยู่โดยในคลิปชายคนนี้ได้เดินสำรวจมาจนถึงจุดหนึ่งของสถานที่รกร้างที่นี่ต่างเต็มไปด้วยขอบปูนจำนวนมากที่ส่วนใหญ่ก็กลายเป็นซากปรักหักพังไปแล้วขณะที่ชายหนุ่มกำลังสำรวจต่อไปแล้วหันไปทางด้านซ้ายเขาก็เจอเข้ากับบางอย่างที่ดูน่ากลัวこの辺こんな感じこの音わかる聞こえるこの音がした今สิ่งนั้นคือศีรษะของผู้หญิงที่มีลักษณะของผิวที่ขาวโพลนผิดมนุษย์และดูเหมือนว่าศีรษะดังกล่าวกำลังจ้องมองมาที่ชายเจ้าของคลิปอีกด้วยชายหนุ่มจึงได้หลบสายตาเพราะคิดว่าหากเผลอไปสบตากับสิ่งนั้นนานๆเขาอาจจะโดนคำสาปได้ในค่ำคืนอันหนาวเหน็บเปาโลเดบบี้และเพื่อนๆได้เดินเท้าเข้าไปในป่าใหญ่โดยพวกเขาได้ยินมาว่าที่นี่มีบ้านหลังหนึ่งอยู่ที่ใจกลางป่าและในบ้านหลังนั้นก็มีผีผู้หญิงชุดขาวที่ผู้คนต่างเรียกกันว่าบิอังกาสิงสถิตอยู่เมื่อเข้ามาในบ้านหลังนั้นแล้วเดบบี้ก็ใช้มือถือของเธอเปิดแอปพลิเคชันเพื่อสแกนหาผีข้างในนี้อีกด้านหนึ่งชายคนนี้ก็พยายามใช้เครื่องสปิริตบ็อกซ์เพื่อพูดคุยสื่อสารกับดวงวิญญาณนั้นเช่นกันAnche qui dall'altare. Guarda. Perché? Giuro che se si forma una faccia. No, stavo guardando te, ma l'ho vista con la coda dell'occhio. Qualcuno riesce a dirmi chi è sepolto qua? Un nome. Un nome. ต่อมากลุ่มที่สำรวจอยู่ข้างในบ้านก็เกิดอาการตกใจเพราะสังเกตเห็นควันที่ลอยฟุ้งอยู่ทั่วพื้นที่หลังจากนั้นก็มีเสียงตึงตังดังขึ้นทำเอาเดบบี้หลอนจนใจตกไปอยู่ที่ตาตุ่มสักพักหญิงสาวก็ได้สังเกตเห็นกับคราบแปลกๆบริเวณที่เธอยืนอยู่เธอบอกว่ามันดูคล้ายกับเลือดมาก Che fa il fascio? Davide! Guarda il fumo! Ma Davide, te lo giuro, guarda, non vedo niente. Penso che rimango qua. Attenzione! Non lo so! È qui attaccatissimo a me! Qui, questo qui, lo vedi quel banco lì? อีก1 นาทีต่อมาเดบบี้ก็ต้องขนลุกมากขึ้นกว่าเดิมเพราะเธอได้สังเกตเห็นกับร่างผู้หญิงชุดขาวยืนนิ่งอยู่ในความมืด
ในใจตอนนี้คิดว่ารูปร่างนั้นต้องเป็นผีบิอังกาแน่ๆ เดบบี้จึงเกิดความกลัวอย่างหนักและรีบวิ่งไปหาเปาโลทันที เซอร์ย่าพร้อมกับเพื่อนของเขาได้เดินมาที่ใต้สะพานแห่งหนึ่งของอินเดีย เมื่อนานมาแล้วที่นี่เคยมีบุคคลหนึ่งเสียชีวิตอยู่บริเวณนี้และในปัจจุบันดวงวิญญาณของใครคนนั้นก็ยังอยู่ที่ใต้สะพานไม่ยอมจากไปไหนเดินเข้าไปเพียงไม่นานเซอร์ย่าก็ได้สะดุดตากับรูปร่างสีดำที่กำลังยืนนิ่งอยู่เบื้องหน้าทั้งสองพยายามกล่าวทักทายและค่อยๆเดินเข้าไปใกล้สิ่งนั้นแต่จู่ๆรูปร่างสีดำดังกล่าวก็ได้หายไปต่อหน้าต่อตาเจอเข้าแบบนี้ก็ยิ่งมั่นใจเลยว่าสิ่งที่เซอร์ย่าและเพื่อนได้เห็นไปเมื่อสักครู่ต้องเป็นวิญญาณที่คนเล่าลือกันแน่ ഹലോ ഹലോหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าที่โชยอยู่รอบพื้นที่พร้อมกับเสียงแปลกๆที่ดังอยู่แถวนั้นจนเมื่อได้หันกลับไปมองที่ด้านหลังพวกเขาก็ได้เจอกับรูปร่างสีดำนั้นอีกคนซึ่งกำลังเดินหลังค่อมแล้วค่อยๆหายไปต่อมาเพื่อนของเซอร์ย่าก็ได้เกิดอาการแปลกๆเขาจึงเดาว่าอาจจะโดนอาถรรพ์ของผีตนนั้นเล่นงานเข้าให้จึงได้ยุติภารกิจในครั้งนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนสองหนุ่มชาวกัมพูชาตอนนี้พวกเขาได้อยู่กันที่ยอดเขาแห่งหนึ่งของประเทศยอดเขาแห่งนี้เป็นที่โด่งดังอย่างมากในเรื่องของความหลอนเนื่องจากมีคนเคยเห็นผีที่นี่อยู่บ่อยครั้งเมื่อรู้แบบนั้นพวกเขาจึงเกิดความสนใจและมาพิสูจน์เรื่องนั้นด้วยตนเองเริ่มต้นการสำรวจไปได้เพียงไม่นานดูเหมือนว่าทั้งหมดก็เริ่มจะเจอกับผีที่ว่าเข้าให้แล้วโดยเป็นลักษณะของผีที่สวมชุดสีแดงมองมาที่พวกเขาจากพุ่มหญ้าแล้วเหมือนว่าที่นี่จะไม่ได้มีผีเพียงแค่ตนเดียวเพราะในขณะที่ทำการสำรวจต่อไปหนุ่มๆก็สังเกตเห็นกับรูปร่างสีขาวที่เดินผ่านหน้าของพวกเขาไปอย่างรวดเร็วเช่นกันทำเอาพวกเขาประหลาดใจกันอย่างมากและรับรู้แล้วว่าผีบนยอดเขาแห่งนี้มันของจริงជំនួយពីពុកម៉ែបងប្អូនគឺអត់ទេពុកម៉ែបងប្អូនបើសិនជាជួយពួកខ្ញុំបានอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์หรือกดติดตามให้กับช่องหลอนก่อนนอนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมสวัสดีครับ